ทุกลำจะต้องมาพักที่นี่แต่ถ้าเกิดว่าเรือลำไหนนะคะที่มาจากห้วยโขนเลยจากจุดนี้ไปนิดนึงตรงที่สะพานยาวๆที่หนูแจ้งเมื่อกี้ค่ะบางปุ๊กอะค่ะจะเดินทางมาจากเชียงของนะคะบางปุ๊กก็จะเดินทางมาจากน่านนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะเมืองยาวมาถึงที่นี่เลยนะคะเราสามารถเดินเล่นได้สำหรับช่วงเย็นนะคะเราจะทานอาหารกลางวันแล้วก็อาหารเย็นบนเรือให้เรียบร้อยเสร็จพอมาถึงที่นี่ก็จะใช้เวลาถึงที่นี่ประมาณสัก4 โมงเย็นถึง5 โมงเย็นนะคะแล้วเราก็หิ้วกระเป๋านะคะหิ้วกระเป๋าแล้วก็เดินขึ้นไปที่พักแล้วเราก็ไปเดินเล่นกันนะคะอันนี้ก็คือเมืองปากเดงนะคะมิวสิกต่อค่ะเองนะคะเมืองปากเดง